อีทบอกเลยไม่ใช่เพื่อนพยาบาลไม่จะเป็นเพื่อนตอนสายมัธยมเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นนายทุนเขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่สมัยเก่าที่แต่ยังไม่มีฟอกเลือดที่ขอนแก่นน่ะเขาก็บินไปกรุงเทพอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้จักกับโรงพยาบาลทางกรุงเทพเยอะก็ดูโครงสร้างดูแนวคิดดูอะไรเงี้ยก็จะเก็บมาเนี่ยใช่เป็นนักธุรกิจแล้วทีนี้คุณบอกวันนี้นะมันก็ทำได้อย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาเคยทำอันใหญ่มาก่อนเขาก็แค่นี้ก็ได้อยู่นี่เหลือขาแต่เขาเป็นอะไรนะผู้ประกอบกิจการใช่ไหมคะและอีกก็เป็นผู้ดำเนินการเนี่ยค่ะใช่อีกจะเป็นผู้ดำเนินการใช่ในฐานะที่เป็นผู้ชาชีพก็จะเป็นผู้อินวานก็จะเป็นผู้ทำงานการแล้วก็เป็นผู้อะไรผู้ให้บริการก็ได้อย่างเงี้ยใช่ก็ตอนแรกก็จะชอบที่ตอนแรกก็จะเป็นกับแกงทำไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่แน่นนะคะเหมือนเขา